วัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำ scalded rye bread นะคะเป็นการทำแป้งขนมปังแบบไรซ์ชนิดหนึ่งที่ทำให้แป้งนุ่มขึ้นด้วยการเอาแป้งไรซ์ไปต้มก่อนไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของ scalded rye bread ค่ะแป้งขนมปัง scalded rye น้ำค่ะยีสต์แล้วก็เกลือส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ scalded rye นะคะเริ่มจากใส่แป้งก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นแป้งขนมปังนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแป้งไรซ์ค่ะใส่กับน้ำร้อนต้มสุกนะคะน้ำเดือดเลยค่ะแล้วก็คุมเอาไว้ทิ้งไว้1 คืนนะคะแล้วถึงเอามาใช้วันนี้ยีสต์ค่ะใส่แล้วก็เกลือน้ำค่ะทำให้มันง่ายๆไว้นะคะขนมปังคนทุกอย่างรวมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะนวดประมาณ10 นาทีนะคะแล้วก็จะพักแป้ง2 ชั่วโมงค่ะเพราะว่ามันเป็นไรซ์นะคะแป้งไรซ์เนี่ยมันจะมีกลูเตนน้อยกลูเตนที่อยู่ในขนมปังมันน้อยมากเพราะฉะนั้นแป้งมันจะขึ้นน้อยค่ะเวลาถ้าเราทำแป้งไรซ์เฉยๆมันจะออกมาเหมือนพัมเพอร์นิคลที่เนื้อจะแน่นๆหนักๆอันนี้นี่ใช้แป้งขาวด้วยเพื่อให้ขนมปังทานง่ายขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวนวดพอเข้ากันแล้วเอามานวดนะคะ10 นาทีเนาะมันจะเละๆหน่อยนะคะอย่าไปกลัวโอเคอันนี้เรานวดไปประมาณ10 นาทีนะคะให้พอเข้ากันเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่กลับไปที่โบว์เหมือนเดิมค่ะคุมผ้าไว้นะคะทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะอันนี้เราทิ้งไว้2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะแป้งก็จะพองแบบนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็น2 ส่วนนะคะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมอันนึงแล้วก้อนรีอันนึงแล้วกันนะคะก่อนจะแบ่งแป้งนะคะดึงออกข้างครับโอเคอันนี้พอดีวันนี้มีบาสเกตมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราปั้นให้มันเป็นพอดีกับบาสเกตอันนี้ที่แป้งออกแบบนี้อันนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอาด้านฟิล์มที่เป็นขอบไว้ด้านบนนะคะแล้วก็ให้ข้างล่างมันอยู่ในตะกร้ามันจะได้เป็นรูปตะกร้าสวยๆนะคะแล้วก็คว่ำไว้แบบนี้ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะปิดผ้าไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงอีกก้อนหนึ่งเราจะทำเป็นกลมๆแล้วกันนะคะเวลาจะทำปั้นก้อนกลมนะคะดึงด้านข้างออกเลยค่ะออกมาข้างๆไม่ต้องดึงให้มันขาดนะคะออกไปนิดเดียวเป็นการไล่ลมเล็กๆใช้แรงเราดันสันมือเนี่ยแหละค่ะดันก้อนให้มันตึงๆผิวตึงๆนะคะเราจะได้ปังสวยๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคุมผ้าไว้นะคะแล้วก็จะพักแป้งประมาณ1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วแต่อุณหภูมิห้องค่ะรอจนขึ้นประมาณ2 เท่าของก้อนโดเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะก่อนเข้าอบเป็นยังไงอันนี้ scalded rye bread ของเรานะคะก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบค่ะมันก็จะพองๆประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะคว่ำตัวนี้ลงนะคะก่อนเข้าอบก็จะได้ลายตะกร้าสวยๆแบบนี้นะคะกรีดหน้านิดนึงค่ะก่อนเป็นการแต่งหน้านะคะแล้วก็เวลาที่เรากรีดอะค่ะ45 องศาขนมปังข้างในมันจะได้ระอุขึ้นมานะคะมีช่องให้มันหายใจมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเราเข้าเตาอบนะคะเราอุ่นเตาไว้ที่230 องศาใช่ไหมคะเราจะเข้าลดไฟทันทีค่ะเหลือ180 องศาแล้วก็อบประมาณ40 นาทีเดี๋ยวไปดูตอนสุกกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ scalded rye bread นะคะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูค่ะมันยังร้อนๆอยู่นิดนึงนะคะเดี๋ยวจริงๆควรจะรอให้ขนมปังเย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเป็นแบบนี้อันนี้ทานกับชีสแล้วก็โอลิฟก็ได้ค่ะหรือว่าทานเนยเฉยๆปิ้งตอนเช้าทากับแยมก็ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะติดตามวิธีการทำขนมปังโฮมเบคแฮนด์เมดกับนี้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ